สวัสดีค่ะสวัสดีไหมค่ะอุทัยค่ะกับดบครับคุณค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีไหมค่ะอุทัยค่ะกับดบครับคุณค่ะIto ba yan? Oo.
ค่ะ